ทำไมในวันนั้นเธอเป็นคนทิ้งฉันไปเริ่มเขาอาลาเธอยังเก็บฉันไว้ทำไมขึ้นพอกระเทินแต่คือไม่ทิ้งฉันไปพอกันทีเท่าที่รักกับความรักของเธอที่พอกำกาเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำมาเพื่อบอกอะไรเมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็พอจากไกลแบบมิดฟิลลิ่งเมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำสมแม่ไปกินน้ำสันติด้วยความสัมพันธ์ที่ดันจะเลือกแบบนี้จะหนีก็เฝ้านี้จะบอกเลยฉันไม่อ่อนสอนมันเจ็บกี่ครั้งก็ยังบ่จืดถูกเธอกระช้ำตะพึดตะพือแต่ใจเจ้ากำยังอยู่ซื่อๆอย่ามองว่าฉันนั้นเป็นกระเบือหมดรักกันแล้วก็ปล่อยมืออย่าดองกันไว้เข้าใจบอกยิบท่าทางยอเมื่อเธอมีเขาแล้วจึงจงฉันไว้ทำมาเพื่อบอกอะไรเมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็พอจากไกลแบบมิดฟิลลิ่งเมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำสุดแต่ไม่กินน้ำสันติเมื่อความสัมพันธ์ที่ดันจะเลือกแบบนี้จะหนีก็เฝ้านี้เธอบอกเลยฉันไม่อ่อนสอนแต่ว่ามันนานอยู่นะOne, two, just solo. Yeah. Yeah. One, two, one, two. มันจะมีเขาแล้วจงฉันไว้ทำมาคือบอกอะไรว่าเธอมีหัวใจฉันก็ขอจากไกลแบบมิดฟิลลิ่งเมื่อเธอมีเขาแล้วจงฉันไว้ทำสมแม่ไปกินน้ำสันติเมื่อความสัมพันธ์ที่ดันเจอแบบนี้จะหนีก็เฝ้านี้เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำมาคือบอกอะไรเมื่อเธอมีหัวตาใจฉันก็ขอจากไกลแบบมิดฟิลลิ่งเมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำสมแม่ไว้กินน้ำสันติเมื่อความสัมพันธ์ที่ดันจะเลือกแบบนี้จะหนีก็เฝ้านี้จะบอกเลยฉันไม่อ่อนสอนเชื่อมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำมาเพื่อบอกอะไรเมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็พอจากไกลแบบนี้
ที่ไหนแค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมความรักแม้วันนี้ความรักเราคงอยากอยู่ฉันก็ยังรักเธอ เฮ้ยเต้ยเป็นไรวะตีหน้าแปลกๆเลยปั๊บของอะไรเนี่ยก็ต้องนะ อัดวิดีโออยู่พบให้เธอคิดในใจคงจะลืมเธอได้สักวันเวลาก็คงผ่านก็เนิ่นนานทำไมไม่ลืมไม่เข้าใจทั้งที่ความเป็นจริงสิ่งของที่มีเกี่ยวกับเธออะไรตั้งมากมายรูปเราที่เคยถ่ายก็ทิ้งไปมีอะไรให้ต้องเจ็